ความสุขแท้ต้องได้มาหรือเราแค่ลืมไปฟังแล้วชวนคิดชวนสังเกตตัวเองอยู่เหมือนกันไหมคะคลิปนี้ถาเลยชวนพี่ป้อมคุยกันสบายๆในคำถามนี้กันค่ะค่ะพี่ป้อมวันนี้อยากจะมาชวนพี่ป้อมคุยกันถึงเรื่องของความสุขค่ะความสุขนี้เป็นสิ่งที่หลายๆคนก็ตามหากันอยู่นะคะแต่ว่าจริงๆบางทีเราอะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความสุขที่เราได้มาเป็นความสุขที่แท้จริงหรือเปล่าแล้วมันก็จะมีคำถามขึ้นมาในใจอะค่ะว่าแบบความสุขที่แท้อะมันต้องได้มาไหมหรือว่ามันเป็นแค่สิ่งที่เราลืมไปอะค่ะต้องได้มาไหมกับเป็นอันได้มาไหมแปลว่ามันไม่อยู่เนาะต้องไปเอามาไปหามาได้รับมากับลืมไปแปลว่ามันอยู่กับเราใช่ไหมแต่มองไม่เห็นลืมดูหายไปไหนนะอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ถ้าอย่างนั้นมันก็เป็นอย่างนี้เลยนะมันเป็นสิ่งที่อยู่กับเราแต่เพียงเพราะว่าเราลืมไปลืมดูมันแล้วเราก็เลยเริ่มตามหามันเลยกลายเป็นว่าความสุขเป็นบางสิ่งที่ต้องได้มาโอ้ไม่อยากจะใช้คำว่าโศกนาฏกรรมนะนี่คือโศกนาฏกรรมของการมีชีวิตที่ทำให้ความสุขดูยากเย็นแล้วก็หายไปพี่ป้อมพูดเสมอนะสำหรับพี่ป้อมแล้วความสุขแบบเหมือนเป็นอากาศรอบๆตัวเราไม่ได้รู้สึกว่าหายใจแล้วมันหาอากาศไม่ได้เลยเนาะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหายใจแล้วเรารู้สึกเฮ้ยอากาศไม่มีอันนี้คือผิดปกติใช่ไหมแปลว่ามีบางอย่างในตัวเราที่ผิดปกติอยากจะบอกว่าในความเป็นจริงความสุขมันไม่ได้เป็นเรื่องยากเย็นมันเป็นเรื่องง่ายๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกหรือมีประสบการณ์ว่าเฮ้ยยากจังนะความสุขหาไม่ง่ายเลยอะไรอย่างเงี้ยและอีกอันนึงที่พี่ป้อมว่าไอ้ความสุขที่หาไม่ง่ายก็ยังส่วนหนึ่งเนาะแต่คนส่วนใหญ่มีประสบการณ์ว่าเขาได้ความสุขนะแต่สั้นจังไปแล้ว แวะมาแป๊บเดียวความสุขอะไรอย่างเงี้ยมันเลยมีสองมุมด้วยเหมือนกันเนาะคือคนที่แบบไม่รู้สึกเลยว่าชีวิตได้มาซึ่งความสุขกับอีกประเภทหนึ่งก็คือความสุขมาแต่ทำไมอายุสั้นจังและอย่างนี้ถ้าเกิดเราอยากจะทำให้เรามีความสุขยืนยาวยั่งยืนอย่างเงี้ยเราควรจะมีความคิดแบบไหนพี่ป้อมมีข้อแนะนำอะไรบ้างนะคะพี่ป้อมว่ามุมมองเป็นสิ่งสำคัญถ้าเรามองดูว่าอย่างที่บอกถ้าเรามองดูหรือเราเชื่อว่าความสุขเป็นอะไรที่อยู่ข้างนอกแล้วต้องไปหาแล้วถึงจะได้มานี่คือเรื่องหนึ่งเลยเนาะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีมุมมองอันจะเกิดจากความเข้าใจจริงๆเนาะเพราะความสุขไม่ได้อยู่แค่ข้างนอกนะแต่ความสุขมีอยู่ข้างในฉันเองด้วยและดังนั้นบางวันฉันอาจจะมองหาไม่เจอไอ้ความสุขข้างนอกอะแต่พึงระลึกเถิดว่าเธอมีความสุขอยู่ภายในและการเดินทางที่ยิ่งใหญ่จะเริ่มต้นขึ้นเมื่อเรามีความเข้าใจหรือความคิดว่าความสุขดำรงอยู่ภายในตัวฉันเองและเมื่อเราเริ่มค้นหาอันนี้แหละคือความงดงามมากเลยที่เราจะพบว่าโอ้แท้จริงแล้วแบบความสุขเป็นเรื่องง่ายได้เริ่มต้นที่ความคิดที่ถูกต้องเกี่ยวกับความสุขว่ามันไม่ได้เป็นแค่บางสิ่งไหนที่อยู่ข้างนอกแล้วต้องไปช่วงชิงหรือหามาแต่เริ่มทำความเข้าใจกับความจริงที่ว่าทุกชีวิตมีความสุขเป็นธรรมชาติเลยด้วยซ้ำอยู่ภายในตัวเองเด็กๆยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะเขาก็หัวเราะซะงั้นเขาเห็นอะไรอาจจะเห็นข้างนอกนะแต่เขาก็หัวเราะมาจากข้างในใจของเขาไม่ได้อาจจะยังไม่ได้ต้องนู่นนี่อะไรแต่ว่าพอเราโตขึ้นเนาะเด็กๆนั่นแหละเขาก็เริ่มถูกป้อนความสุขเมื่อก่อนเขาแค่เห็นอันนั้นแล้วชอบจังหัวเราะได้กินอันนี้แล้วอร่อยจังยิ้มเนาะเขาแค่รับรู้มันแล้วความสุขมันเกิดขึ้นจากข้างในแต่วันนี้เราต้องไปหาอะไรกินกันนะเราไปดูอะไรกันวะถึงจะได้ทำให้เราแบบเอนเตอร์เทนได้บ้างอะไรเงี้ยเราเริ่มหากิจกรรมเพื่อจะไปพบกับความสุขดังนั้นแทนที่เรากับความสุขจะแบบแนบชิดกันเนาะมันดันมีอีกกิจกรรมเนี่ยเป็นถนนแหละ เกิดการเดินทางไปหาความสุขแทนที่จะแค่เลี้ยวกลับมาดูแล้วก็ยังอยู่ตรงนี้เสมอไปเนี่ยนะมันอุ่นใจกว่ากันตั้งเยอะอย่างนี้แปลว่าความสุขของคนเรานี้มันขึ้นอยู่กับวัยด้วยไหมคะคำว่าวัยน่าจะพูดไปถึงประเด็นของประเภทแห่งความสุขเสียมากกว่าเนาะคือรูปแบบของความสุขมันอาจจะต่างกันไปเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัยไม่ได้แบบว่าโตมากกว่าจะหาความสุขได้เยอะกว่า
หรือแม้กระทั่งแบบคนเธอยังเด็กๆอยู่เธอก็มีความสุขเล็กๆไปก่อนไม่นะความสุขมันยิ่งใหญ่ตลอดกาลเนาะมันไม่ได้เกี่ยวกับเพศหรือวัยหรืออะไรเลยแต่มันเกี่ยวกับใครที่ตระหนักและมองเห็นมันไหมแต่คำหนึ่งนะที่พี่พ่อเชื่อว่าคุณภาพของความสุขมันอยู่ที่การรู้ค่า appreciate บางคนก็รายล้อมด้วยสิ่งที่งดงามเนาะดีๆทั้งนั้นอ่ะแต่ไม่รู้ค่าไงความรักของคนที่ใกล้ตัวมอบให้ไม่เห็นจริงๆเห็นแต่ไม่รับรู้ถึงคุณค่าดังนั้นเขาก็เลยไม่มีประสบการณ์ว่าความรักที่งดงามคืออะไรที่จะนำไปสู่ความสุขอะเนาะจริงๆมันมีหลายวิธีมากที่จะทำให้คนเราเป็นสุขอะแต่ว่าเพราะพวกเราลืมคำว่าเป็นสุขมั้งเราเลยตามหาอะไรที่จะทำให้เป็นสุข ทำให้มีความสุขทั้งๆที่จริงๆการเป็นสุขก็เป็นเรื่องง่ายดายแต่เรามัวแต่ใช้การแสวงหาเพื่อให้ได้มาซึ่งการมีความสุขความสุขเลยถูกพลากออกไปอันนี้เห็นด้วยกับพี่ป้อมมากๆเลยเพราะว่าความสุขกับบางทีเรามีอยู่แล้วเราก็ไม่ได้เห็นคุณค่าแต่พอเมื่อวันไหนที่มันหายไปสิเราถึงจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันก็มีคุณค่านะแล้วเราก็มีสิ่งนี้อยู่นานมากแล้วใช่ก็อย่างที่บอกไงตอนที่เราหายใจได้อะเราไม่เคยรู้ค่าของอากาศหรอกลองอีวันไหนมาหายใจไม่ออกหรือมลพิษมันเยอะเนี่ยเนาะอากาศดีๆมันไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกวันเคยเป็นนะตอนนั้นเราถึงจะรู้ค่าว่าโอ้ยลมหายใจอากาศที่ต้องหายใจแต่ละวันนี่มันสำคัญมากเลยยิ่งในยุคนี้อะค่ะยิ่งคนที่ต้องไปหาความสุขจากโลกโซเชียลจากยอดไลค์ยอดแชร์คำชื่นชมในคอมเมนต์อย่างเงี้ยค่ะพี่ป้อมมีแนวทางอะไรที่เขาจะยังหาความสุขจากภายในได้ในขณะเดียวกันเขาก็ยังมีความสุขจากการที่เขาท่องโลกโซเชียลได้อยู่บ้างไหมคะก็อย่างที่บอกครับพี่ป้อมมองว่าความสุขก็คือความสุขเนาะไม่ว่ามันจะเกิดจากวิธีไหนไม่ว่าข้างในหรือข้างนอกเนาะความสุขก็คือความสุขมันเป็นบางสิ่งที่มีค่าสำหรับการมีชีวิตแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องใส่ใจแล้วระลึกรู้ไว้ก็คือว่ายามใดก็ตามเนาะไอ้ที่อะไรที่มันเคยให้ความสุขมาแล้วมันหายไปอ่ะส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่หายไปคือสิ่งที่มาจากข้างนอกดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าความสุขของเราหายไปมันแปลว่ามันเป็นความสุขชั่วคราวหรือความสุขที่ได้มาจากข้างนอกดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่ากฎของข้างนอกอ่ะมันคือการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนรู้ที่จะมองเห็นหรือมองหาความสุขจากข้างในเราจะพบว่าในยามใดก็ตามที่เรารู้สึกว่าสูญเสียความสุขข้างนอกไปเราจะรีบหันกลับมาเลยเนาะกลับเข้าไปข้างในและก็สามารถทำให้ตัวเองมีประสบการณ์ของความสุขได้อีกครั้งหนึ่งพี่ป้อมพอจะบอกวิธีง่ายๆที่เราจะไปค้นหาความสุขจากข้างในของเราได้บ้างไหมคะวิธีการเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องเดียวกันกับทั้งข้างนอกและข้างในเลยนะคะคำหนึ่งที่พี่ป้อมใช้พี่ป้อมอยู่ในศาสตร์ของโยคะเนาะโยคะแปลว่า relationship โยคะแปลว่า link โยคะแปลว่าการยึดโยงเชื่อมต่อความสุขเนี่ยไม่ใช่แค่โยคะที่เราไม่ใช่อาสนะไม่ใช่แค่หัตถะเนาะแต่โยคะในความหมายดั้งเดิมจริงๆเลยเนี่ยมันแปลว่าการเชื่อมโยงการเชื่อมต่อนั้นจริงๆแล้วอะไรก็ตามที่เราเอาใจของเราไปลิงก์ไปเชื่อมไปยึดโยงกับมันสิ่งนั้นก็จะเข้ามามีอิทธิพลกับใจของเราดังนั้นเราบอกได้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาใจของเราไปผูกไว้กับบางสิ่งที่งดงามไปชื่นชมกับบางอย่างที่มีคุณค่าจดจำระลึกถึงเรื่องราวบางวันเวลาที่เคยมีประสบการณ์ของความสุขเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอาความคิดของเราไปเชื่อมโยงกับสิ่งที่มันเป็นบวกก็ได้นะหรือทรงคุณค่าหรือเป็นเรื่องของความงดงามความสุขรออยู่ตรงนั้นเลยนะแล้วลองสังเกตดูก็ได้เวลาที่เรารู้สึกไม่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ไอ้ความคิด ไอ้สิ่งที่เราไปยึดจับไปยึดโยงหรือไปคิดถึงมันมักเป็นเรื่องราวของ negative ความเป็นลบอะไรที่แย่ๆอะไรที่เลวร้ายดังนั้นเราพูดได้ว่าตัวแปรอันหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือความคิดความคิดไปจับไปยึดไปจดจ่ออยู่กับอะไรสิ่งนั้นก็จะเป็นสิ่งไหนที่ส่งกลับเข้ามาสู่จิตใจของเราเป็นความสุขความทุกข์ความพอใจความไม่พอใจเพราะฉะนั้นพื้นฐานง่ายๆอันนึงเลยก็คือคิดบวกคิดถึงสิ่งที่ดีมองโลกในแง่ดีนี่คือความสุขที่ได้จากการ
ออกไปแล้วนะเนี่ยเออ ค่ะ แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเวลาที่เรากลับเข้ามาอยู่ข้างในบางคนก็บอกโอ้ยกลับเข้ามาข้างในเนี่ยหนักกว่าเก่าอีกค่ะ เพราะว่ามันมีแต่ความคิดขยะมันมีแต่ประสบการณ์เลวร้ายมันมีแต่ความทรงจำที่เจ็บปวดก็นี่ก็คือหลักการเดิมเนาะก็เพราะว่าเราเอาความคิดกลับเข้ามาข้างในเนาะมาขุดค้นอดีตที่เลวร้ายแทนที่จะจดจำอัลบั้มที่แสนหวานแทนที่จะจดจำเรื่องราวที่งดงามก็เป็นเพราะว่าเราไปคอนเนคกับบางสิ่งที่เป็นเนกาทีฟบางสิ่งที่เคยเป็นประสบการณ์แห่งความเจ็บปวดรวดร้าวดังนั้นกลไกอันนึงเลยก็คือการดูแลความคิดซึ่งไม่ได้หมายถึงให้หยุดคิดแต่ดูแลว่าความคิดของเราคิดไปในทิศทางใดเราคิดเรื่องอะไรอยู่คิดมันในวิธีการไหนคิดมันในเชิงบวกไหมมุมมองของเราเป็นไปกับส่วนที่งดงามหรือเปล่าหรือถึงบอกว่าดวงตามันก็สำคัญเนาะเราจับจ้องในวิธีที่จ้องจับผิด หรือเราจดจ่อกับความดีของผู้คนถ้าเราเจอใครแล้วเราก็จ้องจับผิดเดี๋ยวก็ได้เรื่องเป็นทุกข์ แต่ถ้าเราแบบโอ้จ้องมองแล้วก็ค้นหานะเราในที่สุดเราก็พบว่ามีบางสิ่งที่น่าชื่นชมความสุขก็เกิดขึ้นแล้วอย่างนี้บางคนนะคะเขาจะมองว่าความสุขเขาหายากเพราะว่าคนรอบข้างมีแต่เรื่องทุกข์เอามาให้อย่างเงี้ยจะมีแนวคิดอะไรที่จะแบบให้เขาผ่านวันของเขาไปได้บ้างคะพอเราพูดถึงความคิดอะค่ะอันนึงที่จะช่วยมากเลยในการกำกับทิศทางมันคือทัศนคติใครบางคนแบบนิสัยไม่ดีเลยมาแล้วก็พร่ำบนคนนู้นบนคนให้เราฟังนะคือเราเป็นผู้ฟังแล้วเรากำลังไปคอนเนคกับคนคนนี้ที่มีแต่เนกาทีฟทั้งนั้นเลยที่พูดอะไรมาให้เราฟังเนี่ยถ้าเรารับฟังแต่ขยะในมุมมองที่โอ้โหอีนี่ทำไมนายคนนี้แย่จังเล่าแต่อะไรไม่รู้ไร้สาระเราก็คงเริ่มรับความทุกข์จริงๆเนาะแต่ถ้าเรามีมุมมองของความรักและความเมตตาเรากลับรู้สึกว่าใครบางคนที่เฝ้าแต่เล่าเรื่องราวที่เป็นขยะตัวเขาก็ระทมทุกข์เขากำลังอยากจะพ่นอยากจะระบายมาให้เราเนี่ยเนาะแต่แทนที่เราจะรับขยะเนาะมันกลับกลายเป็นการรับรู้ความทุกข์ของเขามันปลุกเรียกความเมตตามันได้สองทางเลยนะการระบุเขาว่าเป็นใครติดป้ายเขาแบบไหนกับการตระหนักว่าเราเป็นใครถ้าเรามองเขาว่าโอ้โหเนี่ยเป็นศัตรูของความสุขของฉันโดยแท้เลยเธอ เขาก็เป็นศัตรูเราเนาะแต่นั้นศัตรูก็จะหยิบยื่นความทุกข์มาให้เราเป็นแน่แท้แต่ถ้าเราเปลี่ยนป้ายเนาะเนี่ยครูฉันจริงๆเลยนะได้มาทำให้ฉันเห็นเลยว่าฉันยังอดทนไม่พอนะความรักฉันหายไปไหนนะเนี่ยทำไมไปถือสาหาความหรือแม้กระทั่งเช็คว่าความเมตตาเราไม่มีมั่งเลยเหรอความเห็นอกเห็นใจเขาหายไปไหนในลักษณะนี้เขาเป็นครูเนาะครูเริ่มมีคุณค่าขึ้นมานะกว่าอันที่จะเป็นศัตรูนะดีจังค่ะมันเหมือนว่าถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในสภาพแวดล้อมยังไงก็ตามมันอยู่ที่เรานั่นเองแหละที่จะมองข้างนอกเป็นยังไงใช่ค่ะการระบุอะไรเป็นอะไรการตีความก็ได้นะตีความมันยังไงไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นติดป้ายให้กับคนนี้ระบุเขาเป็นอะไรถ้าในแง่นึงก็คืออย่างที่บอกการมองโลกในแง่ดีคือเราเห็นทุกสิ่งนะไม่ใช่เราแบบโลกสวยแบบมองไม่เห็นความจริงนะแต่เรามองเห็นทุกสิ่งแต่เราเลือกที่จะคอนเนคได้เหมือนเราอยู่ในบ้านเปิดหน้าต่างบานนี้ออกไปแล้วก็แบบกองขยะเขาอยู่ข้างบ้านเนาะก็มีขยะแล้วเราก็รู้ว่าเปิดกี่ทีก็มีกองขยะแหละซึ่งมันไปอยู่พื้นที่คนอื่นด้วยนะเราไปย้ายก็ไม่ได้เนาะแต่อีหน้าต่างกับบ้านเรานะเปิดหน้าต่างนี้ออกไปเจอกองขยะแต่หน้าต่างอีกทิศนึงเปิดออกมาแล้วมีสวนดอกไม้เราก็เลือกได้นะในบ้านหลังนี้ที่เราจะเลือกเปิดหน้าต่างบ้านที่ปอกไปแล้วจะเจอกองขยะหรือเปิดกี่ทีสวนดอกไม้ก็รออยู่นี่คือการเลือกการเลือกมุมมองเราเลือกได้ค่ะเหมือนว่าเวลาเราให้ค่าอะไรเราก็สิ่งนั้นมันก็จะชัดเจนขึ้นมีอิทธิพลต่อเรามากขึ้นใช่ไหมคะใช่เหมือนที่บอกเราหาอะไรเราก็เจอถ้าเราหาข้อบกพร่องเราก็เจอถ้าเราหาเรื่องแย่ๆมันก็เจอแต่ถ้าเราตั้งใจที่จะมองหาคุณค่ามองหาสิ่งที่งดงามมันก็จะเจอด้วยเช่นกันแล้วอย่างบางคนที่เขาบอกว่าการมองโลกในแง่ดีพูดง่ายแต่เห็นทำไม่เห็นง่ายเลยมันแปลว่าเพราะว่าเขายังไม่มีมุมมองที่ถูกต้องหรือเปล่าคะถ้าในระดับที่ลึกลงไปอีกหน่อยนะคะการมองโลกในแง่ดีมันจะเกี่ยวกับการมีความคิดในเชิงบวกด้วยเนาะคือเขายังคิดบวกมากไม่พอใช่คือเขามองโลกในแง่ดีแล้วมันเลยกลายเป็นโลกที่ไม่จริงอะเนาะแล้วก็รู้สึกผิดหวังเองว่าฉันมองสมมุติว่าพี่พ่อมองถาแบบในแง่ดีมองโลกในแง่ดีท้าเนี่ยโหยอ่อนหวานแล้วก็แบบ
เป็นคนงดงามมากทั้งในใจแล้วก็ข้างนอกที่แบบปรากฏนะนี่คือมองถาดีมากเลยเนาะแล้ววันหนึ่งถาก็ทำอะไรที่ต่างออกไปแล้วเราก็จะมานั่งรู้สึกเสียใจไปเองว่าอะไรเนี่ยฉันอุตส่าห์มองเธอในแง่ดีทำไมเธอเป็นอย่างนี้ล่ะซึ่งมันไม่เกี่ยวกันเลยนะการมองโลกในแง่ดีมันไม่ได้แปลว่าใครบางคนนั้นที่เรามองเขาในแง่ดีมันจะต้องปรากฏแต่เฉพาะสิ่งดีๆให้กับเรานะนั่นถึงบอกว่าการเลือกที่จะมองมุมมองที่ดีมันดีแต่อีกสิ่งหนึ่งคือเราต้องมีความคิดที่เป็นบวกด้วยสมมุติว่าพี่ป้อมมองฐานในแง่ดีมากๆแต่ถ้าปรากฏภาพที่แย่มากๆเข้ามาคราวนี้อยู่ที่พี่ป้อมแล้วพี่ป้อมยังคงความคิดที่ดีเหมือนกับที่เลือกมุมมองที่ดีไว้หรือเปล่ามุมมองเลือกมองส่วนที่ดีแล้วนะแต่เขาดันปรากฏส่วนที่แย่มาคราวนี้มันเป็นปัญหาของเราเองแล้วเนาะไม่ใช่ปัญหาด้วยมันเป็นวิธีของเราแล้วว่าเราจะเลือกคิดบวกหรือคิดลบถ้าเราแบบเข้าใจโลกตามความเป็นจริงแล้วก็น้องถาเขาก็แบบก็เหมือนทุกคนนะเนาะก็มีทั้งแง่งามแล้วก็อาจจะมีความอ่อนแอในบางประเด็นก็ไม่แปลกอะไรใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ต้องรู้สึกเจ็บปวดเพราะว่าการมองเราไม่ได้มีความคาดหวังเพราะเราเข้าใจความจริงนี้อยู่แล้วว่ามนุษย์ทุกคนก็มีสองด้านถ้าอย่างเงี้ยมันก็เป็นความคิดที่ดีที่หล่อเลี้ยงจิตใจของเราค่ะคือทั้งหมดมันอยู่ที่ตัวเราเลยว่าเรามีสิทธิ์เลือกใช่เลือกแล้วเราก็มีอำนาจที่เราจะเลือกสิ่งที่จะเข้ามาในความคิดเราด้วยใช่แล้วเป็นความคิดลบมันก็คือเป็นขยะให้เราเป็นความคิดบวกเอามันก็มาเป็นพลังเติมเต็มให้เราใช่ประเด็นที่พี่ป้อมอยากสรุปก็คือว่าทุกสิ่งภายนอกเราไม่มีอำนาจเหนือมันหรอกมันเป็นอย่างที่มันเป็นเขาก็เป็นอย่างที่เขาเป็นเนาะอะไรก็เป็นอย่างที่มันเป็นอ่ะแต่นั่นคือข้างนอกไงแต่สิ่งหนึ่งที่เรามีพลังพอคือโลกภายในเรารับรู้โลกภายนอกเข้ามาแบบที่มันเป็นนั่นแหละแต่เราจะสร้างสรรค์เราจะครีเอทโลกข้างในของเราให้งดงามเพียงใดขึ้นอยู่กับวิธีคิดและมุมมองของเราเองอันนี้เราทำได้ต่อให้โลกไม่สวยงามเราก็ยังสร้างสรรค์โลกภายในให้แบบสดใสได้แล้วจะยากอะไรถ้าเกิดเราเจอสิ่งที่สวยงามโอ้มันก็สวยไปกันใหญ่เลยนะถ้าอย่างนั้นเนี่ยนั้นเราถึงบอกว่าพึงระลึกเถอะว่าแบบเราไม่อาจมีอำนาจครอบครองหรือควบคุมข้างนอกได้ทั้งหมดมันมีบางอันเนาะที่เราคุมได้แต่มันไม่ทั้งหมดหรอกแต่ให้เชื่อเถอะว่าถ้าเรามีการฝึกฝนฝึกตนจริงๆเราสามารถสร้างโลกภายในที่งดงามได้หรือแม้กระทั่งเราจะเจอสิ่งที่เลวทรามในจิตใจเราก็มีมุมมองที่ชาญฉลาดที่จะเกิดการยอมรับเกิดการเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจกับมันแค่นี้ไอ้สภาพที่มันแย่ๆเป็นเนกาทีฟก็จะถูกแปลเปลี่ยนจากข้างในเนาะในวิธีที่เรารังสรรค์มันด้วยวิธีของการเข้าใจแล้วก็สร้างมุมมองใหม่ขึ้นมาถ้าได้คำตอบแล้วค่ะพี่ป้อม ว่าจริงๆแล้วความสุขที่แท้มันคือมาจากข้างในแล้วเราเพียงแค่ลืมไปในบางจังหวะแค่นั้นเองแล้วเราก็มีสิทธิ์มีอำนาจในการเลือกแล้วก็มีความสุขหรือจะมีความทุกข์มันก็ขึ้นอยู่กับเราทั้งหมดเลยขอบคุณพี่ป้อมมากนะคะขอบคุณค่ะสามารถกด subscribe ติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ของเราได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ